เมื่อเรารับข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาใหญ่ๆของโลกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยแล้วเผลอๆอาจจะเกิดความสิ้นหวังหมดไฟหรือถ้าหนักหน่อยก็เป็นซึมเศร้าการนั่งสงสารผู้อื่นผ่านการดูข่าวมันช่วยแก้ปัญหาคนที่กำลังเจอความทุกข์นั้นได้มากแค่ไหนกัน ก่อนที่เราจะไปพัฒนาตัวเองกันต่อครับผมมีสิ่งที่จะเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้กับทุกท่านครับหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมรับประทานเป็นประจำในช่วงเช้านะครับก็คือกิงโกบิโลบาจาก Clarity ดรแดเนียลอาร์เมนครับเจ้าของคลินิกชื่อดังของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวไว้ครับสารอาหารอีกตัวหนึ่งที่เขาแนะนำให้คนกินคือกิงโกบิโลบาเพราะสิ่งนี้ครับมีประสิทธิภาพในการเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดไปยังสมองและด้วยเหตุนี้ครับเมื่อเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองมากขึ้นสมองก็จะได้รับออกซิเจนที่เพียงพอทำให้สมองของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและผมเชื่อครับผู้ที่ฟัง The Library ครับล้วนเป็นคนที่รักในการพัฒนาตัวเองหากแต่ว่าถ้ายังไม่ได้เริ่มดูแลสมองความคิดและสมองของเราอาจยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพถูกต้องไหมครับทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/library YouTube เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับแต่เรามาดูข้อที่6ครับบางทีการไม่ดูข่าวอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เอมพาธีต่อผู้อื่นแต่ข่าวจะทำให้คุณรู้สึกแบบนี้แน่นอนครับข่าวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคุณเมื่อมนุษย์ถูกกระหน่ำด้วยข่าวร้ายตลอดเวลาคุณผู้ฟังลองคิดดูครับว่าคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรโดนกระหน่ำมาแต่ข่าวร้ายคนนั้นตายคนนี้โดนโกงคนนั้นโดนหลอกคนนั้นสูญเสียที่นั่นเกิดภัยพิบัติคุณลองคิดดูครับว่าคนคนนั้นจะต้องรู้สึกอย่างไรเขาจะมีมุมมองต่อโลกแบบไหนถ้าเขาได้รับข่าวร้ายตลอดเวลาแทบไม่ต้องทายกันเลยถูกต้องไหมครับข่าวที่หดหู่เมื่อมันรับบ่อยๆหรือเมื่อมันถูกรับบ่อยๆมันจะเป็นการไปสร้างความเครียดความกังวลและทำให้เรารู้สึกหมดพลังโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรกับเหตุการณ์นั้นได้เลยก็ตามเดี๋ยวมันจะมีคำตอบหมดเลยครับประเด็นที่7ข่าวทำให้คุณเสียสมาธิและลดความสามารถในการคิดวิเคราะห์เชิงลึกว่ากันว่าครับสมองของมนุษย์ต้องใช้พลังงานในการแยกแยะข่าวที่เป็นประโยชน์ออกจากข่าวที่ไม่สำคัญและมันเป็นการใช้พลังงานสูงมากยังจำวิชาประวัติศาสตร์ที่มันจะมี5ขั้นตอนได้ไหมครับตั้งหัวข้อรวบรวมข้อมูลเรียบเรียงข้อมูลนำเสนออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลืมผมคืนครูไปหมดแล้วแต่มันจะมีหลายกระบวนการและมันใช้เวลาและพลังงานเยอะมากในการที่จะวิเคราะห์เรื่องหนึ่งให้ถี่ถ้วนแต่ประเด็นคือแบบนี้ครับยิ่งข่าวเรารับสารจากข่าวมากเท่าไหร่สมาธิและพลังสมองที่เราควรจะใช้กับสิ่งมีประโยชน์จริงๆมันจะน้อยลงเพราะข่าวจะพยายามทำให้เราด่วนสรุปเหตุการณ์ที่เราเห็นผ่านสื่อและเรามักจะไม่รู้ตัวครับทีนี้ประเด็นที่8ข่าวทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้เลยแน่นอนครับว่ามันมีหลายสิ่งมากที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆแต่ทีนี้ในมุมมองของการรับข่าวเมื่อเรารับข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาใหญ่ๆของโลกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยแล้วเผลอๆอาจจะเกิดความสิ้นหวังหมดไฟหรือถ้าหนักหน่อยก็เป็นซึมเศร้าในขณะที่ความจริงคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบตัวได้มากกว่าที่เราคิดครับสมมติครับสมมติมีคนคนหนึ่งเอาข่าวอากาศแย่มาให้อ่ะเนี่ยมลพิษบ้านเรามันมีสารหนูมาด้วยทีนี้โอเคผมรู้มาอยู่ในใจแล้วครับว่าอากาศบ้านเราช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะแต่สมมุติต้องมีคนเอาข่าวนี้มาให้ผมดูอย่างแรกเลยคือแล้วยังไงต่ออ่ะมลพิษมันแย่มากๆและแน่นอนว่าเราทุกคนสามารถรู้ได้โดยที่ไม่ต้องดูข่าวด้วยซ้ำเพราะเราก็เห็นว่าอากาศมันมีฝุ่นแล้วการที่ดูข่าวนี้มันจะยิ่งทำให้คนรับสารรู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้ยิ่งขึ้นไปอีกและสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาจะเริ่มไปพร่ำบ่นในสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้แทนที่เขาจะเอาเวลาเหล่านั้นมาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในห้องในบ้านของตัวเอง
แทนที่เขาจะลงมือทำสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองกลับกลายเป็นว่าเขาทำให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อซึ่งมันเป็นความคิดที่เราเรียกกันว่า loser mindset ถูกต้องไหมครับนี่แหละครับคือข่าวอาจทำให้คุณรู้สึกสิ้นหวังโดยที่คุณไม่รู้ตัวทีนี้ประเด็นที่ 9 ข่าวส่งเสริมความคิดแบบฝูงชนเราทุกคนรู้กันดีใช่ไหมครับว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมและหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าถ้าคนส่วนใหญ่เชื่ออะไรอย่างหนึ่งมันจะมีแนวโน้มสูงมากที่คนส่วนน้อยจะค่อยๆเชื่อตามคนส่วนใหญ่หนึ่งในเขาเรียกว่าการทดลองทางความคิดอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามสมมติในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2คุณเป็นคนที่มีคุณธรรมคุณตั้งใจแล้วว่าชีวิตนี้จะไม่ใช้ความรุนแรงกับใครและคุณเกิดในประเทศเยอรมันคุณเห็นแล้วว่าเพื่อนร่วมชาติของคุณเริ่มทำสงครามเริ่มรบกับสัมพันธมิตรคำถามคือหากคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมตั้งใจที่จะเป็นคนที่มีคุณธรรมคุณว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่คุณจะไม่จับปืนหรือไม่ต่อต้านประเทศที่ก่อสงครามกับประเทศของคุณตอนนี้หากเรามองจากมุมนี้คือเราเห็นว่าประเทศฝ่ายอักษะก่อสงครามถ้าเราไปอยู่ประเทศนั้นตอนนั้นเราจะไม่ก่อสงครามกับสัมพันธมิตรแน่นอนแต่เมื่อเราจะต้องไปอยู่ในฝูงชนที่ก่อสงครามขึ้นมาจริงๆมันเป็นไปได้ยากมากครับที่เราจะต่อต้านความคิดแบบฝูงชนทีนี้เรามาดูในบริบทโลกสมัยใหม่สมมติผมอยู่ในโลกมิติหนึ่งที่บอกว่าประเทศมหาอำนาจนี้กำลังจะยึดครองโลกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะยึดครองจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าประเทศนี้จะยึดครองโลกประเทศนี้จะยึดครองโลกผมอาจจะเผลอเชื่อไปโดยที่ไม่รู้ข้อมูลจริงๆด้วยซ้ำและนั่นหมายความว่าอะไรครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหากสิ่งที่เราเชื่อกันมาทั้งหมดมันผิดมาตั้งแต่แรกและความเชื่อเหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ใครบางคนต้องการผลประโยชน์จากการที่กลุ่มคนขนาดใหญ่เชื่อในสิ่งนี้เห็นไหมครับนี่คือด้านร้ายของข่าวครับประเด็นข้อต่อไปครับทุกวันนี้ข่าวกำลังเป็นรูปแบบของความบันเทิงมากกว่าความรู้ในยุคที่สื่อแข่งขันแย่งความสนใจของผู้บริโภคข่าวจะถูกปรุงแต่งให้มีความตื่นเต้นสนุกหรือดราม่าเพื่อให้คนติดตามไปเรื่อยๆไม่ต่างจากรายการเรียลิตี้โชว์ผมย้ำอีกครั้งนะครับผมวางตัวเป็นกลางแต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตัดสินใจกับตัวเองคุณคิดว่าข่าวทุกวันนี้ที่ได้รับยอด engage เยอะๆคนดูเยอะๆแล้วก็มาดราม่ากันเยอะๆคุณว่าข่าวนั้นมันทำให้คุณได้ความรู้มากขึ้นหรือทำให้คุณได้รับความบันเทิงมากขึ้นครับผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบกับตัวเองสามารถคอมเมนต์ได้นะครับและนี่คือความจริงครับทีนี้ข้อสุดท้ายครับคุณรอฟโตเบลลี่เขาบอกว่าข่าวไม่ได้ช่วยให้คุณฉลาดขึ้นเลยนี่คือคำกล่าวจากคนที่เคยคลุกอยู่กับห้องหนังสืออ่านหนังสือพิมพ์วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเขาเลิกอ่านข่าวเพราะรู้แล้วว่ามันไม่ได้ทำให้เขาฉลาดขึ้นเลยการรับข่าวสารจะทำให้คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งนี้ไม่มีใครโต้แย้งได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาดขึ้นเพราะความฉลาดมันจะมาจากการคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามลองผิดลองถูกไม่ใช่แค่การรับสารที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับนี่คือประเด็นจากหนังสือ Stop Reading the News นะครับทีนี้ผมจะมาตอบคำถามว่านี่อาจจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจคุณผู้ฟังแล้วผมขออนุญาตเป็นตัวแทนตอบคำถามเหล่านี้ให้นะครับความรู้ในหนังสือเล่มนี้คุณสามารถเข้าใจได้ภายใน 2-3 วันคุณคิดว่าคุ้มไหมครับและถ้าความเข้าใจนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้กับคุณจริงๆคุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ4ด้านของชีวิตครับร่างกายนิสัยความคิดจิตวิญญาณคุณจะได้ค้นพบแนวทางการสร้างเสาหลักทั้ง4นี้ให้กับตัวคุณเองและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ลงมือทำและสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งอนาคตของคุณต่อจากนี้และนี่คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในคลาสสัมมนานะครับและพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณผม
จะพาคุณมาพบสิ่งนั้นเองสำหรับคลาสเรียน The Emperor of Life ครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้แล้ววันนี้ที่ Line @TheLibrary ครับบัตร Silver เรียนออนไลน์2วันในวันที่23และ24กรกฎาคมส่วนบัตร Gold ครับเรียนออนไลน์2วันครับและเพิ่มสัมมนาออนไซต์ไปอีก1วันเราจะได้มาเจอกันในสถานที่จริงเจอคอมมูนิตี้จริงๆและผมจะเป็นคนนำห้องนั่นเองครับสำหรับวันออนไซต์ครับเจอกันในวันที่26กรกฎาคมครับเรียนทั้งชีวิตจากภายในสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตนเองและเวลามาเจอกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระและคุณจะได้กลายมาเป็นเจ้าของชีวิตอีกครั้งหนึงครับคำถามแรกหากเราไม่ดูข่าวเราจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างไรเป็นคำถามที่ดีนะครับถ้าเราไม่ดูข่าวเราก็ไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกถ้าอย่างนั้นครับขออนุญาตมอบคำถามให้แล้วกันครับเราจำเป็นต้องรู้การเปลี่ยนแปลงของโลกแบบทันทีและทุกเรื่องเลยหรือไม่ครับคำถามที่สองและถ้าหากเราสามารถรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกได้แบบทันทีมันจะส่งผลดีกับเราอย่างไรกันหรือมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยทีนี้ครับย้อนกลับไปในอดีตอันนี้เป็นคำตอบที่3นะครับย้อนกลับไปในอดีตการที่เรารู้ถึงเทรนด์การเปลี่ยนแปลงของโลกแบบทันทีมันมีครั้งไหนบ้างที่ทำให้เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตได้จริงๆหรือการรู้แบบทันทีทำให้เราเกิดอาการ FOMO Fear of Missing Out อุ๊ยมีแพลตฟอร์มใหม่ต้องไปลงแล้วต้องไปลุยแล้วทั้งที่เรายังไม่รู้ด้วยว่าแพลตฟอร์มนั้นคืออะไรมีไหมครับที่ข่าวทำให้คุณเกิดอาการ FOMO โดยเฉพาะการที่เป็น Hot News Twitter หุ้นขึ้นต้องไปลงแล้วสุดท้ายติดดอยเคยเป็นไหมครับนักลงทุนหลายท่านอาจจะเคยเจอกรณีศึกษาแบบนี้อันนี้เป็นคำตอบสำหรับคำถามที่1ครับคำถามที่2แล้วถ้าหากเราไม่ดูข่าวมันก็เท่ากับว่าเราเป็นคนที่ละเลยความทุกข์ของผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องเจอวิกฤตหรือไม่คำถามนี้ดีมากครับทีนี้ผมขออนุญาตมอบคำตอบแบบนี้ให้แล้วกันนะครับสมมุติว่าบ้านของคุณกำลังน้ำท่วมสมมุตินะครับหรือคุณอาจกำลังโดนโกงจากการทำธุรกรรมบางอย่างสิ่งที่คุณต้องการคือคนมาช่วยเหลือหรือคุณต้องการคนที่รับรู้ถึงความทุกข์ของคุณอยากให้คนมาช่วยหรืออยากให้คนรับรู้เฉยๆครับต่อไปครับคำตอบที่2การนั่งสงสารผู้อื่นผ่านการดูข่าวมันช่วยแก้ปัญหาคนที่กำลังเจอความทุกข์นั้นได้มากแค่ไหนกันคุณรอฟโดเบลลี่เขาตอบแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาเราดูข่าวภัยพิบัติสิ่งที่เราจะเอามาคุยกันก็คือโอ้เขาน่าสงสารจังสงสารแล้วไงต่อแล้วเราก็เงียบไปเราไม่ได้ลงมือทำอะไรกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเลยการสงสารคนคือสิ่งที่ดีจริงๆหรือเปล่าจากการนั่งดูข่าวเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับและทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อครับและการที่คนจำนวนมากสงสารผู้ที่ถูกกระทำมันส่งผลเสียหรือผลดีมากกว่ากันแต่สิ่งที่ได้แน่ๆครับคือสำนักข่าวได้ยอดวิวและพื้นที่โฆษณามากขึ้นจากการเอาข่าวร้ายมาให้คุณดูสมมุติคุณรู้สึกว่าคุณเห็นใจพวกเขาคุณได้รับรู้ความทุกข์ของพวกเขาแล้วทีนี้ในบริบทชีวิตส่วนตัวแล้วชีวิตเราดีขึ้นบ้างหรือเปล่าจากการที่นั่งสงสารผู้อื่นถ้าให้ผมตอบด้วยก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่คือความจริงครับจากคำตอบที่2หวังว่าทุกท่านจะมองเห็นอะไรบางอย่างมากขึ้นนะครับทีนี้คำถามที่3สมมุติถ้าเราเป็นนักธุรกิจล่ะเราจะหยุดดูข่าวได้จริงๆหรือเปล่าแล้วมันจะส่งผลเสียหรือผลดีมากกว่ากันเพราะทำธุรกิจมันต้องเท่าทันการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงมันเยอะการไม่ดูข่าวจะส่งผลดีหรือผลเสียอย่างไรคุณรอฟเตอร์เบลลี่เขาอาจจะตอบแบบนี้ครับการดูข่าวทำให้คุณสามารถดำเนินกลยุทธ์หรือสร้างกลยุทธ์ที่ตอบสนองต่อตลาดได้จริงๆหรือเปล่าหรือคุ
คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าข่าวนั้นไม่ได้เป็นข่าวที่ต้องการสนับสนุนอุตสาหกรรมหรือองค์กรที่ว่าจ้างให้สำนักข่าวนั้นพยายามทำการตลาด ทีนี้เทียบกับการที่คุณในฐานะผู้นำหรือผู้ประกอบการพยายามหาความรู้พัฒนาทักษะผู้นำรวมไปถึงการทำในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของคุณจริงๆคุณคิดว่าแบบไหนส่งผลดีต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณมากกว่ากันทุกท่านคิดว่าอย่างไรครับนี่คือคำตอบที่หวังว่าอาจจะพอเปิดมุมมองในเรื่องของข่าวได้มากขึ้นนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับคุณและอ้อนแล้วถ้าเราไม่ดูข่าวเลยมีทางเลือกอื่นไหมมีครับอย่างแรกครับอ่านเนื้อหาที่ลึกและวิเคราะห์จริงก็คือท่านแนะนำก็คืออ่านหนังสือนั่นแหละครับหนังสือที่เป็นเล่มๆถ้าเป็นเกี่ยวกับจิตวิทยามนุษย์ Thinking Fast and Slow ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมแนะนำหรือถ้าอยากเข้าใจง่ายๆก็เป็นหนังสือเล่มเล็กๆแบบนี้มันทำให้คุณได้คิดวิเคราะห์มันจะมีการตั้งคำถามไปในตัวครับอย่างที่2พยายามตั้งคำถามกับข้อมูลที่คุณได้รับแม้แต่หนังสือบางเล่มการตั้งคำถามก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่ผู้เขียนอยากให้คุณทำด้วยซ้ำแต่ข่าวจะพยายามให้คุณไม่ตั้งคำถามแทนที่จะเชื่อทุกอย่างที่อ่านให้ลองคิดวิเคราะห์และหาข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดียวกับพอดแคสต์นี้ครับอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่าผมเอามาพูดแต่ผมอยากให้ผมจะพยายามตั้งคำถามให้คุณผู้ฟังลองคิดตามเห็นไหมครับเพื่อที่คุณจะได้วิเคราะห์ไปในตัวด้วยต่อไปครับใช้เวลากับสิ่งที่มีผลต่อชีวิตคุณจริงๆแทนที่จะเสียเวลาไปกับข่าวที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตลองโฟกัสไปที่การเรียนรู้พัฒนาทักษะหรือสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและสุดท้ายถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เลิกดูข่าวแบบ 100% บริโภคข่าวแบบมีสติครับและพึงระลึกไว้ว่ามนุษย์มีอคติถึง150กว่าตัวและข่าวจะพยายามเชื่อมกับอคติเหล่านั้นตลอดเวลาโดยเฉพาะ negative bias อคติการรับรู้เชิงลบครับและนี่ก็คือบทเรียนที่หวังว่าคุณผู้ฟังจะมองเห็นกลไกบางอย่างที่เราเห็นกันในสื่อเห็นกันในข่าวมากขึ้นนะครับและผมก็จะเสียงทวนลงเหมือนเดิมแต่เพื่อทุกท่านผมพร้อมครับพร้อมที่จะทำให้และนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Stop Reading the News นะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะ support พวกเราและรู้สึกว่าฟังคลิปนี้มามากกว่า2คลิปแล้วความจริงก็คือมีสถิติหลังบ้านครับยังมีคุณผู้ฟังเกิน 50% ไม่ได้ Subscribe เอาแบบนี้ไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะขอจากทุกท่านหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกไม่ต้องกด Subscribe ก็ได้ครับแต่ถ้าคุณติดตาม The Library มามากกว่า1คลิปได้ยินเสียงของผมจนคุ้นหูเอาไปฝันเอาไปเป็นยานอนหลับกด Subscribe ให้หน่อยได้ไหมครับตอนนี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราทำมันมีความหมายต่อชีวิตของทุกท่านและจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผู้ร่วมงานและตัวผมเองครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมและออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ
รู้ในหนังสือเล่มนี้คุณสามารถเข้าใจได้ภายใน 2-3 วันคุณคิดว่าคุ้มไหมครับและถ้าความเข้าใจนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้กับคุณจริงๆคุณคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ4ด้านของชีวิตครับร่างกายนิสัยความคิดจิตวิญญาณคุณจะได้ค้นพบแนวทางการสร้างเสาหลักทั้ง4นี้ให้กับตัวคุณเองและนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ลงมือทำและสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งอนาคตของคุณต่อจากนี้และนี่คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในคลาสสัมมนานะครับและพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณผมจะพาคุณมาพบสิ่งนั้นเองสำหรับคลาสเรียน The Emperor of Life ครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้แล้ววันนี้ที่ Line @the_library ครับบัตรซิลเวอร์เรียนออนไลน์2วันในวันที่23และ24กรกฎาคมส่วนบัตรโกลด์ครับเรียนออนไลน์2วันครับและเพิ่มสัมมนาออนไซต์ไปอีก1วันเราจะได้มาเจอกันในสถานที่จริงเจอคอมมูนิตี้จริงๆและผมจะเป็นคนนำห้องนั่นเองครับสำหรับวันออนไซต์ครับเจอกันในวันที่26กรกฎาคมครับเรียนทั้งชีวิตจากภายในสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตนเองและเวลามาเจอกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระและคุณจะได้กลายมาเป็นเจ้าของชีวิตอีกครั้งหนึงครับ